มาถึงอีกประเด็นหนึ่งตอนนี้ภัยพิบัติค่อนข้างจะรุนแรงมากตอนนี้พี่น้องชาวเพชรบุรีก็กำลังเป็นห่วงอยู่ว่าเขื่อนแก่งกระจานซึ่งเป็นแก่งดินเป็นเขื่อนดินมันจะเหมือนลาวหรือไม่ขณะเดียวกันพี่น้องที่อยู่สกลนครก็เดือดร้อนครับแผ่นดินไหวที่ลอมบอกที่อินโดนีเซียความร้อนฮีทเวฟเกิดขึ้นมากมายในยุโรปคนตายกันเยอะแยะขณะเดียวกันมีไฟป่าด้วยญี่ปุ่นโดนทีเดียวหลายอย่างพร้อมๆกันคุณอภิสิทธิ์ฟังแล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์คิดว่าเราต้องทำกันเนี่ยเบื้องต้นเอาเฉพาะในส่วนของบ้านเราก่อนนะครับตอนนี้ซึ่งคนมีความเป็นห่วงวิตกกังวลกันในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมเพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดก็คือน้ำในเขื่อนหรือน้ำในแม่น้ำอยู่ในระดับที่สูงจนล้นตลิ่งนะครับแล้วก็กรณีของเพชรบุรีเนี่ยก็จะใช้เวลาในการที่จะปล่อยลงมาจากแก่งกระจานมาเขื่อนเพชรแล้วก็เข้าสู่พื้นที่ตามคือไม่ปล่อยก็ไม่ได้เพราะมันล้นใช่ครับก็ต้องบอกก่อนว่าผมต้องชมเชยนะครับว่ารัฐบาลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูจะให้ข้อมูลกับประชาชนอย่างจริงๆจังๆเราถึงรับรู้รับทราบแล้วก็เป็นการให้ข้อมูลเพื่อที่จะให้ประชาชนมีเวลาในการที่จะเตรียมตัวในกรณีที่น้ำมันล้นตลิ่งคือไม่ปกปิดกลัวตกใจไม่ได้ปกปิดนะครับแล้วก็ประการที่2ก็คือมีการระดมกำลังต่างๆนะโดยเฉพาะทางกองทัพก็มีส่วนสำคัญในการที่จะสูบน้ำบ้างดันน้ำเพื่อที่จะบริหารจัดการเรื่องนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เราก็อยากจะเห็นการทำงานแบบนี้ที่มีความโปร่งใสนะครับมีการเตือนภัยมีการระดมสรรพกำลังต่างๆเพื่อที่จะเข้ามาก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้มีการพูดกันถึงขั้นว่าปริมาณน้ำปีนี้อาจจะเยอะกว่าปี54ซึ่งเป็นปีที่หลายคนก็คงจำได้ว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศฉะนั้นก็จะดูครับว่าปริมาณน้ำที่มีมากขนาดนี้เนี่ยกับการบริหารจัดการเราจะทำกันอย่างไรไม่ให้มันเกิดเหตุแบบปี54ตกลงจะเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ก็ทำนองนั้นนะครับศัพท์นี้ก็รู้สึกยังอยู่ในใจของคนจำนวนมากส่วนปัญหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโดยรวมเนี่ยก็สะท้อนหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือเป็นการยืนยันเรื่องปัญหาความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศนะที่เราเรียกกันว่าโลกร้อนบ้างหรือภาษาอังกฤษก็มีทั้งclimate change ทั้งอะไรต่างๆก็เป็นการยืนยันว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับคนส่วนใหญ่นะฮะเพราะยังมีคนบางกลุ่มยังไม่ค่อยเชื่อว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการกระทำของมนุษย์นะครับแต่ผมก็กลับมองว่านับวันเนี่ยมันน่าจะชัดเจนขึ้นว่าพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยได้มีส่วนสำคัญอย่างทรัมป์เขาไม่เชื่อทรัมป์ไม่เชื่อนะครับจริงๆสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่ามีพรรคการเมืองใหญ่คือพรรครีพับลิกันเนี่ยซึ่งคนจำนวนมากไม่เชื่อนะค่อนข้างจะเป็นข้อยกเว้นนะครับถ้าเทียบเคียงกับประเทศในตะวันตกทั้งหลายเนี่ยไม่เชื่อเพราะว่าฝีมือมนุษย์ทำไม่เชื่อว่าเป็นฝีมือมนุษย์ใช่ครับแล้วเขาเชื่อว่าเป็นอะไรครับเขาก็เชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติชั่วครั้งชั่วคราวบางคนก็อาจจะบอกชั่วครั้งชั่วคราวบางคนก็อาจจะบอกว่ามันเหมือนเป็นวงรอบของมันเพราะว่าในอดีตมันก็เคยมีปัญหาที่โลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศที่รุนแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่เขาไม่เชื่อเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาสอดรับกับตัวนโยบายเขาที่ไม่อยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไม่อยากที่จะไปยกเลิกการปล่อยการบริโภคการคาร์บอนหรือการบริโภคต่างๆตกลงประเทศไทยควรจะมีจุดยืนในเรื่องนี้ไงครับผมว่าเราก็ค่อนข้างชัดนะครับในเวทีต่างประเทศ เราก็ไปร่วมประชุมรับข้อตกลงต่างๆนะครับโดยเฉพาะข้อตกลงที่สำคัญก็คือข้อตกลงที่ปารีสเพียงแต่ว่าก็น่าคิดนะว่าทั้งเราแล้วก็อีกหลายๆประเทศเนี่ยได้ทำอะไรเพียงพอแล้วหรือยังเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นเราเองก็ไปประกาศว่าเราจะลดการปล่อยคาร์บอนลง20%, 25%แต่ว่าผมว่าตั้งแต่ไปรับข้อเสนอนี้มาหรือไปประกาศเช่นนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยเห็นมาตรการที่มันชัดเจนนักว่าจะลดอย่างไรผมยังเคยตั้งข้อสังเกตว่าประกาศเสร็จกลับมาเรายังคิดจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเพิ่มเติมอย่างนี้เป็นต้นมันก็สวนทางกันแต่ว่าผมก็ยอมรับว่าเรื่องแบบนี้ไม่ง่ายนะครับหลายประเทศก็เผชิญกับปัญหาเดียวกัน
ก็คืออย่างเช่นหลายประเทศก็ยังอยากจะจัดการพลังงานแล้วก็ยังมีความเชื่อว่าจะต้องใช้เชื้อเพลิงที่เป็นฟอสซิลอยู่ถ้าเขาบอกว่าประเทศไทยเล็กนิดเดียวถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ในทั่วโลกเราเล็กนิดเดียวแล้วเราจะไปนั่งพะวงทำไมเราก็ต้องนึกถึงการเจริญเติบโตก่อนก็เป็นปัญหาเดียวกับหลายๆปัญหาที่ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ มันก็คือปัญหามันก็แก้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าทุกคนไปตกลงกันแล้วเนี่ยมันก็ควรพยายามที่จะต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับเดิมเนี่ยก็เป็นเรื่องจะบอกว่าโชคไม่ดีก็ได้มั้งครับสมัยที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็บอกว่าจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวการยังมีความลังเลมากที่จะทำเรื่องนี้ปรากฏว่าต่อมาจีนเนี่ยกระโดดมาแสดงตัวเต็มที่เลยว่าเห็นปัญหานี้แล้วจะแก้ปัญหากลายเป็นสหรัฐอเมริกาที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามที่ผมบอกว่าจัดการยากเนี่ยผมก็เห็นข่าวเล็กๆที่ออสเตรเลียนะครับเรื่องของพลาสติกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของขยะและเรื่องอื่นด้วยพลาสติกเนี่ยก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าที่มีสาขาเยอะแยะไปหมดเนี่ยเคยประกาศว่าจะเลิกให้ถุงพลาสติกนะครับแล้วก็ใครต้องการก็จะต้องมาซื้ออาจจะถุงอื่นเพื่อใช้ไปเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประกาศว่าในที่สุดต้องยกเลิกนโยบายนี้เพราะอะไรครับเพราะบอกคนปรับตัวไม่ได้คือลูกค้าบ่นลูกค้ายังนี่แหละครับคือความยากของการที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับเพื่อที่จะมารองรับตรงนี้ถ้าอย่างนั้นทำย้อนแย้งซะเลยได้ไหมครับปัจจุบันนี้เราพูดกันถึงว่าเราอยากจะส่งเสริมให้คนออมโดยการปลูกต้นไม้ครับการปลูกต้นไม้เป็นการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยส่วนหนึ่งครับคือย้อนกันเลยแล้วก็ประเทศไทยจะได้มีเขียวขจีแล้วก็มีป่าตรงนี้เป็นแนวคิดที่ผมว่าน่าจะทุกฝ่ายนะสนับสนุนอยู่แล้วก็จะมีส่วนช่วยอย่างมากแต่ว่าประเด็นที่จะกลับมาก็คือปัญหาอย่างที่บอกก็คือว่าเรื่องเชื้อเพลิงกับพลังงานเรื่องการใช้พลาสติกและเรื่องอื่นๆที่มีผลกระทบกับระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายในการที่จะให้เราปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยพลาสติกเนี่ยตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ก็จะรณรงค์กันมากนอกจากเรื่องถุงแล้วก็คือเรื่องหลอดนะครับร้านกาแฟที่ตอนนี้ก็ประกาศแล้วว่าต่อไปจะไม่ให้หลอดพลาสติกนะครับแต่ก็จะดูว่าเหมือนกันว่าจะเจอปัญหาเดียวกับที่ออสเตรเลียไหมว่าจะเจอคนโวยคนบ่นไหมว่ามันไม่สะดวกหรืออะไรถ้าเราทำอย่างนี้ได้ไหมครับขวดพลาสติกก็ดีหลอดพลาสติกก็ดีพอเขาให้เราใช้แล้วเราเก็บกลับบ้านแล้วเราจะเอาไปใช้ต่อไปเรื่อยๆหลายๆครั้งก็เท่ากับว่าเราลดจำนวนครั้งที่เราใช้แต่ว่าเราก็ไม่ถึงกับเคร่งครัดไม่ใช้หลอดเลยแต่หลอดนึงอาจจะใช้ 5-6 ครั้งหรือว่าขวดคือตอนนี้ที่เขาพยายามจะสนับสนุนก็คือเป็นหลอดที่ไม่ได้เป็นพลาสติกแล้วก็ใช้ซ้ำได้ก็มีนะครับแต่นี่แหละครับมันก็ต้องอยู่ที่พฤติกรรมของเราเองอาจารย์จะเก็บกลับบ้านไปล้างแล้วเอาไม่ลืมที่จะเอาออกมาทุกครั้งที่จะใช้หรือเปล่าอันนี้แหละคือปัญหาผมจะขอพักครู่เดียวรีบพักเพราะว่าประเดี๋ยวจะกลับมาถามเรื่องการเมืองคุณอภิสิทธิ์ขณะนี้เนี่ยพรรครปช.ได้หัวหน้าพรรคชั่วคราวแล้วก็มีการพูดกันว่าการเลือกตั้งในปีหน้าอาจจะ มันจะเป็นสองขั้วหรือเปล่าว่าระบอบทักษิณกับผู้ที่จะไม่เอาระบอบทักษิณอาจจะรวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาลตกลงประเด็น2ประเด็นนี้เดี๋ยวจะกลับมาถามคุณอภิสิทธิ์ในเรื่องนี้ครับสักครู่ครับ